สวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับจะพามาดูพิพิธภัณฑ์นะครับสถานแห่งชาติครับเรือพระราชพิธีครับผมเดี๋ยวรับชมได้ครับทางด้านนี้ก็เป็นเรือสุนทรวายุพักษ์นะครับขนาดกว้าง 2.03 เมตรยาว 31 เมตรลึก 0.62 เมตรฝีพาย 40 นายเจ้าหน้าที่ประจำเรือ 17 นายไม่ทราบปีที่สร้างซ่อมครั้งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2524 ถึง 2525 ครับด้านนี้เป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับขนาดความกว้าง 2.58 เมตรครับความยาว 44.85 เมตรครับฝีพาย 54 นายครับเจ้าหน้าที่ที่ประจำเรือ 18 นายครับสร้างเสร็จเมื่อ 2457 ครับในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวส่วนเรือลำนี้นะครับคือเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชงครับมีขนาดความกว้าง 2.91 เมตรยาว 45.67 เมตรลึก 0.91 เมตรผีพาย 61 นายเจ้าหน้าที่ประจำเรือมี 14 นายนะครับสร้างเสร็จแล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้นะครับผมขณะนี้อยู่กับเรือพุทธเหินเพชรนะครับขนาดความกว้าง 2.10 เมตรครับยาว 28.58 เมตรครับลึก 0.56 เมตรครับผมฝีพาย 34 นายครับเจ้าหน้าที่ประจำเรือครับ 7 นายครับผมส่วนโคนเรือเป็นของเดิมไม่ทราบปีที่สร้างครับส่วนลำเรือสร้างในเมื่อปีพ.ศ. 2511 ครับลำนี้ก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับขนาดกว้าง 3.17 เมตรยาว 46.15 เมตรลึก 0.94 เมตรฝีพาย 50 นายเจ้าหน้าที่ประจำเรือ 14 นายสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านนี้นะครับเป็นเรือพระนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 นะครับขนาดความกว้างเรือ 3 เมตร 20 เซนนะ3 เมตร 20 เซนนะครับความยาว 44 เมตร 30 เซนนะครับลึก 1.1 เมตรครับฝีพาย 50 นายครับผมเจ้าหน้าที่ประจำเรือ 14 นายครับสร้างในวโรกาสกาญจนาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเสร็จเมื่อปี 2539 ครับผมส่วนด้านนี้นะครับเรือลำนี้คือเรือกระบี่ปากเมืองมารขนาดความกว้าง 2.10 เมตรยาว 28.85 เมตรครับลึก 0.56 เมตรฝีพาย 36 นายเจ้าหน้าที่ประจำเรือ 17 นายนะครับส่วนโขนเรือเป็นของเดิมไม่ทราบปีที่สร้างส่วนลำเรือสร้างใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ครับส่วนเรือลำนี้นะครับคือเรือเอกชัยเหินหาวครับ
มีขนาดความกว้าง 2.06 เมตร ยาว 29.76 เมตรนะครับ ลึก 0.60 เมตร ฝีพาย 38 นายนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำเรือคือมี 6 นาย ส่วนขนเรือเป็นของเดิมไม่ทราบปีที่สร้างนะครับ ส่วนลำเรือสร้างใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2508 นะครับ พระเสด็จจ้าโดยแดนชนชาทรงเรือต้นงามเจิดใจถ้าให้กิ่งแก้วแผ่วพันลายพายอ่อนยับจับงามเงงอนเฮนาวาชะแน่นเป็นขนาดชะล้วนรูปสัตว์แต่ยากรถ้าให้เรือริ้วทิวทงสลอนสาครลั่นขันขึ้นฟองเฮเรือพุทธะยุดนาคอิวชะลิ้วรอยมาพาพันพยองให้พลพายกลายพายทองร้องโอยโอยมาเฮสรมุกชะมุกสี่ด้านชะเพียงวิมานผ่านเมฆาพาให้มันกองทองรจนาหลังคาแดงแย่งบังก่อนเฮสมาตชัยชะไกลกับแก้วชะแสงแวววับจับสาครให้เปรียบเรียงเคียงคู่จรดังร่อนฟ้ามาแดนดินเฮสุวรรณหงษ์ชักทรงผู้ห้อยชักงามชดช้อยรอยหลังสินให้เพียงหงษ์ทรงพรหมินทร์ลินลาดเลื่อนเตือนตาชมเฮเรือใจชะไวว่องวิ่งชะรวดเร็วจริง
วิ่งอย่างลมท้ายเสียงเศร้าเราระดมโหมท้ายเยินเดินคู่